สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิปหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมและยินดีต้อนรับเข้าสู่ตรงปกหรือจกตาศึกทัวร์นาเมนต์สกินแคร์ลดรอยดำนะครับจะบอกว่าวันนี้เนี่ยอิงเล่นใหญ่มากเลยนะครับมาพร้อมกับทัวร์นาเมนต์บอร์ดเลยซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยอิงจะมาประชันพวกสกินแคร์ยอดฮิตในหมวดลดรอยดำกันนะครับแล้วก็เปรียบเทียบส่วนผสมความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายแล้วก็ความคุ้มค่าของแต่ละตัวไหนแพ้ก็ตกรอบไปนะครับส่วนตัวไหนชนะก็ได้เข้ารอบไปแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับซึ่งเอาตรงๆเลยเนี่ยตอนนี้อิงก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงถ้าคุณชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะครับเพิ่งเห็นตัวเลขว่าแค่ 50% ของคนดูกด subscribe อยู่นะครับวิดีโอในวันนี้ก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าเอาละครับแมตช์หยุดโลกคู่แรกของเราในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่ายิ่งกว่าแมนยูลิเวอร์พูลอีกนะครับนั่นก็คือ La Roche-Posay Pure Niacinamide 10 Serum กับ Eucerin Spotless Brightening Crystal Booster Serum นะครับเป็นสินค้าออกใหม่ทั้งคู่เลยนะครับจากแบรนด์เวชสำอางที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลบอกเลยว่าคุณจะไม่เห็นรีวิวเปรียบเทียบ2ตัวนี้แบบตรงไปตรงมาแบบนี้ที่ไหนอีกแล้วเพราะว่าเป็นการพลีชีพแล้วก็ตัดโอกาสรับสปอนเซอร์สุดๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากส่วนผสมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับตัว La Roche-Posay เนี่ยเขาจะชูส่วนผสมของ Niacinamide 10% นะครับซึ่งเป็นตัวที่จะสามารถช่วยหยุดการขนส่งของเม็ดสีเมลานินได้มี PHE Resorcinol 0.5% นะครับที่จะสามารถช่วยหยุดการผลิตเม็ดสีจากใต้ผิวหนังได้แล้วก็มี Hippies 5% นะครับเป็นตัวที่จะสามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวให้พวกเม็ดสีที่มันอยู่ด้านบนอยู่แล้วเนี่ยหลุดออกไปได้เร็วขึ้นซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนดูวิดีโอช่วยผิวกระจ่างใสของอิงไปเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันช่วยได้ทั้ง3ปัจจัยหลักของการเกิดจุดด่างดำเลยซึ่งก็ครบมากๆแล้วในฝั่งของ Eucerin ล่ะแน่นอนนะครับเขาชูส่วนผสมของ Thiamidol ซึ่งน่าจะเป็นตัวที่โด่งดังที่สุดจากแบรนด์ Eucerin แล้วแหละเขาก็วิจัยแล้วก็พัฒนามาตั้งแต่ยุคหินแล้วนะครับแล้วก็มีการวิจัยบนผิวมนุษย์จริงแบบ clinical trials หลายรอบแล้วด้วยชี้ว่าตัว Thiamidol เนี่ยสามารถยับยั้งการผลิตเม็ดสีได้ดีมากๆเลยนะครับดียิ่งกว่าส่วนผสมอย่างเช่น Arbutin ซะอีกแล้วก็ได้ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Investigative Dermatology หลายรอบแล้วนะครับมันเป็นเหมือนกับนิตยสาร Vogue ของวงการแพทย์ผิวหนังนะครับก็เป็นส่วนผสมที่ได้ความเคารพจากผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาดูส่วนผสมของตัวนี้เนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ได้มีอย่างอื่นเลยนะครับมีแค่ Thiamidol อย่างเดียวเลยที่ช่วยลดจุดด่างดำส่วนตัวเองก็เลยคิดว่ามันไม่ได้ครบเครื่องเท่ากับตัว La Roche-Posay นะครับเพราะว่าช่วยได้แค่1 ใน 3ของปัจจัยการเกิดจุดด่างดำเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านส่วนผสมอิงก็ขอให้ La Roche-Posay ชนะไปก่อนนะครับด้วยคะแนน1-0แล้วในด้านความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายล่ะสิ่งที่คาใจอิงที่สุดเลยเนี่ยที่เพื่อนๆน่าจะเดาออกนะครับก็คือปริมาณของ Niacinamide ที่ใส่มาให้ตั้ง 10% ซึ่งแฟนคลับรู้นะครับทั้งวงการรู้อยู่แล้วว่า Niacinamide แค่ 5% เนี่ยก็เพียงพอในการลดจุดด่างดำแล้วเพราะอะไร 10% เนี่ยยังไม่มีงานวิจัยชี้ว่าลดจุดด่างดำได้ดีกว่า 5% นะครับจึงสรุปได้ว่า 10% เนี่ยเป็นการเพิ่มโอกาสในการระคายเคืองแบบไม่จำเป็นเหตุผลเดียวที่มี Niacinamide 10% เกลื่อนตลาดเนี่ยก็เพราะว่าแบรนด์ทุกแบรนด์เนี่ยพยายามจะแข่งขันเปอร์เซ็นต์กันเพราะว่าผู้บริโภคคิดว่าเปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงเนี่ยแปลว่ายิ่งดีซึ่งไม่จริงนะครับแล้วอิงก็แอบผิดหวังกับ La Roche-Posay นิดนึงที่เขาลงมาเล่นเกมไล่ตามเทรนด์กับพวกเด็กๆทุกคนนะครับเพราะปกติเนี่ย La Roche-Posay ควรจะเป็นแบรนด์ที่เซตมาตรฐานควรเป็นผู้นำเทรนด์ที่อิงงานวิจัยแล้วก็วิทยาศาสตร์คุณภาพหรือเปล่าอย่าลืมว่านี่เป็นแบรนด์ที่คิดฟิลเตอร์กันแดดของตัวเองเลยนะครับอิงก็ได้สอบถามทางแบรนด์แล้วด้วยนะครับว่าทำไมถึงเลือก 10% ได้วิจัยเทียบกับ 5% แล้วใช่ไหมเพราะในใจก็คิดว่า La Roche-Posay ไม่น่าพลาดเรื่องงานวิจัยแบบนี้แต่ทางแบรนด์ให้คำตอบมาว่าเพราะวิจัยชี้ว่า 5% เห็นผลดีกว่า 2% เพราะฉะนั้นก็คาดเดาได้ว่า 10% ก็น่าจะเห็นผลดีกว่า 5% What? That's not how it works อิงกินซาลาเปา5 ลูกใช่มันอิ่มกว่ากิน2 ลูกแต่ให้อิงกินซาลาเปา10 ลูกท้องจะแตกตายก่อนไหมครับ same logic นะครับในฝั่งของ Eucerin เนี่ยอิงคิดว่าส่วนผสมเรียบง่ายกว่าแล้วก็ make sense กว่านะครับทั้ง2ตัวก็มีน้ำหอมกลิ่นบางๆนะครับถ้าเกิดใครรู้ว่าตัวเองแพ้น้ำหอมก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับแต่ว่าด้วยความช้ำใจจาก Niacinamide 10% เนี่ยอิงก็เลยขอให้ตัว Eucerin เนี่ยชนะไปในแคตตากรีนี้ด้วยคะแนน1-1ละกันนะครับสุดท้ายเนี่ยมาดูความคุ้มค่ากันนะครับเดี๋ยวอิงจะขอเช็คราคาก่อนละกัน Eucerin เนี่ยราคา 2,100 บาทสำหรับแค่30 ml นะครับเลยเหรอ
แรงมากอีกนิดเนี่ยควรย้ายออกจากวัดสันได้แล้วนะครับอิงว่าไปอยู่กับพวก counter brand ได้แล้วของ La Roche-Posay เนี่ย 1,550 บาทสำหรับ30 ml นะครับส่วนตัวอิงคิดว่า make sense นะครับแล้วก็สมเหตุสมผลมากกว่าเยอะเลยก็ขอแสดงความยินดีกับ La Roche-Posay ด้วยนะครับชนะไปด้วยคะแนน2-1แล้วก็ได้เข้ารอบรองชิงชนะเลิศแมตช์ต่อไปนะครับเป็นศึกของ FMCG ยักษ์ใหญ่เลยในค่ายของ P&G เนี่ยเรามี Olay Niacinamide บวก AHA นะครับส่วนฝั่งของ L'Oreal เนี่ยเราก็มีตัว Glycolic Bright เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะครับตัว Olay เนี่ยเขาก็มีส่วนผสมช่วยลดจุดด่างดำอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับมี Niacinamide ที่ช่วยหยุดการขนส่งของเม็ดสีเมลานินซึ่งเขาไม่ได้ระบุเปอร์เซ็นต์มานะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจาก ingredient list หลังกล่องแล้วเนี่ยอิงคิดว่าไม่น่าจะเกิน 5% ซึ่งก็กำลังดีนะครับมีอนุพันธ์วิตามินซีตัว ethyl ascorbic acid ที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่บ้างว่าอาจจะช่วยลดการผลิตเม็ดสีได้นะครับแล้วก็มีกรด AHA นะครับตัว lactic acid ที่ผลัดเซลล์ได้แบบอ่อนโยนมากๆเลยนะครับแล้วก็ช่วยให้พวกเม็ดสีเนี่ยมันหลุดออกมาได้เร็วขึ้นตัวนี้เนี่ยส่วนตัวอิงชอบมากนะครับเพราะว่ามันอ่อนโยนแล้วก็มันช่วยได้ทั้ง3 ใน 3ของปัจจัยการเกิดจุดด่างดำเลยจริงๆเนี่ยเหมือนกับใน La Roche-Posay นั่นแหละแล้วก็ยังมี Matrixyl ด้วยนะครับเป็นเพปไทด์โด่งดังมากๆเลยที่ Olay เขาวิจัยมาตั้งแต่ยุคกลางแล้วนะครับชี้ว่าสามารถช่วยลดริ้วรอยได้โดยรวมมินคิดว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆตัวหนึ่ง Glycolic Bright ของ L'Oreal จะสู้ได้ไหมนะครับก่อนอื่นเนี่ยตัวนี้มี Niacinamide ในปริมาณที่ไล่เลี่ยกันเลยนะครับแล้วก็มี ethyl ascorbic acid เป็นอนุพันธ์วิตามินซีตัวเดียวกันด้วยและยังมีกรด AHA เหมือนกันอีกแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ lactic acid เหมือนใน Olay นะครับแต่ว่าเขาใช้ glycolic acid เป็นตัวที่มีขนาดโมเลกุลเล็กกว่านะครับแปลว่ามันจะมีฤทธิ์ของการผลัดเซลล์ผิวที่รุนแรงกว่าและนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีกรด BHA ตัว salicylic acid ที่ชอบน้ำมันด้วยนะครับแปลว่ามันจะลงไปในรูขุมขนเพื่อผลัดเซลล์ผิวตรงนั้นได้เพิ่มเติมด้วยสุดท้ายเนี่ยเขาก็มี phenyl ethyl resorcinol ด้วยนะครับเป็นส่วนผสมที่ทางบริษัทขายสาร Symrise เนี่ยเขาชี้ว่าในปริมาณ 0.5% เนี่ยอาจจะช่วยลดจุดด่างดำได้บ้างเอาจริงๆเนี่ยอิงว่าจากมุมมองส่วนผสม2ตัวนี้เขาสูสีกันมากๆเลยนะครับส่วนตัวอิงก็แอบประทับใจตัว L'Oreal มากกว่านิดนึงนะครับก็ขอให้ L'Oreal ชนะไป0-1แล้วกันความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายล่ะทั้ง2ตัวนี้น้ำหอมแรงมากทั้งคู่เลยนะครับแรงแบบไม่รู้โกรธใครมาแต่ว่า L'Oreal เนี่ยจะมีกรดที่แรงกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นกรด AHA ที่แรงกว่าหรือว่ากรด BHA ที่เพิ่มเข้ามาทำให้โอกาสระคายเคืองสูงกว่านะครับและใน Olay เนี่ยเขาก็ใส่ Panthenol มาด้วยนะครับที่จะสามารถช่วยลดอาการระคายเคืองได้ดีก็เลยขอให้ Olay ชนะไปแล้วกันนะครับตอนนี้ก็คะแนนเสมอกันอยู่ที่1-1เอาตรงๆเนี่ยหาราคาที่แท้จริงยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาจัดเซลล์อยู่ตลอดเวลาเลยราคาอยู่ที่ประมาณ 500-700 สำหรับ30 ml ทั้งคู่เลยนะครับถ้างั้นก็ขอให้เสมอ2-2ไปก่อนละกันนะครับแล้วก็เราต้องเพิ่ม Brown Death Match แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบเนื้อสัมผัสของทั้ง2ตัวละกันนะครับตัว Olay เนี่ยอิงว่าเขาจะเซตตัวแมตต์เลยนะครับแล้วก็มีไดเมทิโคนที่เป็นซิลิโคนลื่นๆเคลือบผิวนะครับส่วน L'Oreal เนี่ยจะเซตตัวฉ่ำแล้วก็หนึบนะครับไม่มีความลื่นเลยคืออิงว่ามันแล้วแต่คนชอบมากๆเลยนะครับเพิ่ง realize ว่าคอนเซปต์ของคลิปนี้มันหาทำมากส่วนตัวเนี่ยอิงผิวออกทางแห้งนะครับก็เลยขอเลือกเป็นตัว L'Oreal แทนละกันโอเคคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ก็ขอให้ L'Oreal เนี่ยเลื่อนเข้าไปในรอบรองชิงชนะเลิศละกันนะครับแมตช์ต่อไปนะครับผู้เข้าแข่งขันแรกของเราเนี่ยมาไกลจากฝรั่งเศสเลยนั่นก็คือตัว Vichy Lift Active V3 Serum และผู้เข้าแข่งขันที่ต้องเผชิญในวันนี้เนี่ยก็คืออาม่าที่ทุกคนรักนะครับ Clinique EBCI คุณ Vichy เนี่ยเขาจัดเต็มเช่นเคยนะครับมีอนุพันธ์วิตามินซีตัว ascorbyl glucoside ที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่บ้างว่าสามารถช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีได้มี Niacinamide เหมือนกันนะครับช่วยยับยั้งการขนส่งเม็ดสีใส่มา 5% เหมือนกับผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะนะครับให้พวกเด็กๆเขาแข่งกันไปเถอะ 10% 20% ฉันไม่เล่นเกมกับพวกเธอหรอกนะนอกจากนี้ก็มีกรด AHA ตัว glycolic acid เหมือนกับใน L'Oreal เลยนะครับมันก็จะสามารถช่วยผลัดพวกเม็ดสีให้หลุดออกไปได้เร็วขึ้นเนาะแปลว่าก็ช่วยได้ทั้ง3ปัจจัยของการเกิดเม็ดสีแล้วนะครับแล้วเขาก็ยังใส่ tranexamic acid มาให้ด้วยนะครับเป็นตัวช่วยลดรอยแดงแล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบที่นำไปสู่จุดด่างดำที่แย่ลงได้นะครับโดยรวมเนี่ยอิงชอบส่วนผสมของตัวนี้มากๆเลยนะครับแต่อาม่าของเราเนี่ยเขาไม่น้อยหน้าใครทั้งนั้นนะครับได้อยู่ใน best treatment 2021 ของอิงเลยนะครับแต่นี่ปี 2022 แล้วนะครับอาม่าแน่ใจหรือว่ายังจะครองแชมป์ได้อยู่เนี่ยคุณเขาเนี่ยมี acetylglucosamine นะครับมี yeast extract แล้วก็มีอนุพันธ์วิตามินซีตัว ascorbyl glucoside ช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเหมือนกับในตัว Vichy
เลยนะครับแล้วก็มีกรด BHA ตัว salicylic acid ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงการลดเม็ดสีจริงๆเนี่ยส่วนตัวเองคิดว่าตัว BHA เนี่ยมันไม่ได้เด่นเท่ากับ AHA ตัว glycolic acid ที่อยู่ใน Vichy นะครับเพราะ BHA เนี่ยมันจะช่วยพวกรูขุมขนเป็นหลักนะครับจึงเหมาะกับใครที่มีสิวอุดตันโดยรวมเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยได้แค่2ใน3ของปัจจัยการเกิดเม็ดสีนะครับแต่ว่าเขาเก่งมากๆใน2ปัจจัยนั้นนะครับและจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยคือมีสารต้านอนุมูลอิสระดีๆที่หาไม่ได้ที่อื่นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับอย่างเช่นสารสกัดจากชาเขียวญี่ปุ่นที่แบบพิเศษมากๆเลยของเขานะครับเขาเรียกว่าเกียวคุโระนะครับหรือว่าสารสกัดจากข้าวนะครับที่จะสามารถช่วยลดอาการอักเสบแล้วก็ปลอบประโลมผิวได้นะครับทำให้จุดด่างดำเนี่ยไม่แย่ลงรู้เลยว่าอิงกุได้แรงบันดาลใจมาจากใครนะครับเอาจริงๆเนี่ยอิงว่าส่วนผสมมันสูสีกันมากๆเลยนะครับแต่วิดีโอนี้เป็นวิดีโอลดจุดด่างดำนะครับเพราะฉะนั้นอิงขอเอาปัจจัยการเกิดจุดด่างดำเป็นตัวตั้งละกันแล้วคิดว่าตัว Vichy เนี่ยมันแอบน่าประทับใจกว่านิดนึงนะครับราวนี้ขอให้ Vichy ชนะไปก่อน1-0นะครับแล้วความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายล่ะทั้ง2ตัวก็ไม่มีน้ำหอมนะครับแล้วอิงคิดว่าใส่พวก Active มาในสัดส่วนที่พอเหมาะกำลังดีทั้งคู่เลยอิงใช้แล้วไม่ได้ระคายเคืองเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เสมอกันละกัน2-1นะครับตัว Vichy เนี่ย 1,750 บาทสำหรับ30 ml ส่วนคลินิกเนี่ย 2,900 เลยนะครับสำหรับ30 ml อาม่าแกก็คือเซ็ตราคาแบบไม่ง้อใครทั้งนั้นนะครับเลิศนะครับแต่ว่าในยุคเงินเฟ้อบาทอ่อนน้ำมันแพงเนี่ยอิงก็ขอให้ Vichy เป็นผู้ชนะละกันนะครับขอแสดงความยินดีกับ Vichy นะครับได้ไปรอบรองชิงชนะเลิศแมตช์หยุดโลกคู่ต่อไปนะครับคนแรกเนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับมิตซูมิ Marine Sugar White Essence กับเซรั่มใหม่จากคุณยายมากประสบการณ์กว่า44 ปีนะครับคุณ Cute Press Brightening Booster Serum มาดูส่วนผสมกันนะครับตัวมิตซูมิเนี่ยเองคิดว่าเขาค่อนข้าง innovative เลยนะครับเขาใส่ตัว acetylglucosamine มา 3% นะครับตัวเดียวกับที่อยู่ในคลินิกเลยบวกกับ niacinamide 4% ซึ่งมันเป็นคอมโบที่มาจากงานวิจัยคุณภาพที่สะเทือนวงการมากๆเลยนะครับจากมหาวิทยาลัย Harvard เขาชี้ว่า2ส่วนผสมนี้เนี่ยพออยู่ด้วยกันมันจะสามารถเสริมประสิทธิภาพของกันและกันได้นะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า synergistic effect ตัวกลูโคแซมีนเนี่ยเขาจะยับยั้งการผลิตเม็ดสีในขณะที่ไนอาซินามายด์เนี่ยจะยับยั้งการขนส่งเม็ดสีนั่นเองอิงว่าเป็นคอมโบที่ทำให้ดูว่ามิตซูมิเนี่ยเขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างเชี่ยวชาญงานวิจัยเลยทีเดียวและเขาก็มีส่วนผสมของอนุพันธ์วิตามินซีตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า caprylyl 2-glyceryl ascorbate เป็นตัวใหม่ที่หาข้อมูลได้ยากนะครับแต่ว่าทางบริษัทขายสารเนี่ยเขาชื่อ SMA Collaboratives เขาบอกว่าสามารถช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีได้บ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะส่วนตัวเองคิดว่ายังต้องมีงานวิจัยสนับสนุนมากกว่านี้นะครับในส่วนของ Cute Press เนี่ยตัวนี้เขาก็มีส่วนผสมของ niacinamide เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ระบุเปอร์เซ็นต์มาแล้วก็มีสารสกัดจากส้มยูสุนะครับที่ทางแบรนด์เขาเคลมว่ามีส่วนประกอบของวิตามินซีอยู่ในนั้นซึ่งสามารถช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีได้เอาตรงๆเลยเนี่ยถ้าเกิดเทียบส่วนผสมกับของมิตซูมิเนี่ยส่วนตัวอิงให้มิตซูมิชนะนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์การทำงานกับพวกสารสกัดธรรมชาติมาเยอะมากแล้วนะครับอิงคิดว่าพวกสารสกัดจากผลไม้เนี่ยมันควบคุมเปอร์เซ็นต์สารสำคัญข้างในค่อนข้างยากเลยมันกะได้ยากนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ของวิตามินซีที่แท้จริงที่อยู่ในนี้เนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ส่วนตัวเนี่ยอิงมั่นใจส่วนผสมอย่างกลูโคซามีน 3% บวกไนอาซินามายด์ 4% ที่มีปริมาณระบุชัดเจนนะครับแล้วก็มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านนี้ก็ขอให้มิตซูมิชนะไปด้วยคะแนน1-0นะครับมาดูความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายกันนะครับตอนแรกเนี่ยบอกตรงๆว่าอิงกลัวมากๆเลยว่าไอ้ส้มยูสุเนี่ยมันจะต้องมีน้ำหอมกลิ่นส้มติดมาแน่ๆเลยแต่พอลองใช้แล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่มีกลิ่นเลยนะครับเพราะว่าเขาน่าจะสกัดแบบดีเลยแหละเอาพวกส่วนประกอบน้ำหอมทุกอย่างออกไปหมดเลยและขอบคุณทาง Cute Press นะครับที่ไม่ใส่น้ำหอมกลิ่นส้มอะไรมาให้วุ่นวายผลิตภัณฑ์วิตามินซีที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีกลิ่นเหมือนกับน้ำส้มมิรันดานะครับเข้าใจไหมในส่วนของมิตซูมิเนี่ยอิงคิดว่าส่วนผสมก็เรียบง่ายพอๆกันเลยนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำหอมเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ขอให้เสมอ2-1ละกันนะครับมิตซูมิเนี่ย555 บาทสำหรับ125 ml นะครับส่วน Cute Press 399 บาทสำหรับแค่30 ml อิงว่า Cute Press เขาแพงเพราะว่าเขาลงทุนค่าบรรจุภัณฑ์เยอะไปหน่อยนะครับดูสิขวดมันคุณภาพดีมากๆเลยนะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยอิงให้ความสำคัญกับส่วนผสมเป็นหลักนะครับก็ขอให้มิตซูมิเนี่ยชนะไปละกันก็ขอแสดงความยินดีกับมิตซูมิด้วยนะครับเย้
เอาละครับเราเดินทางมาสู่ราวที่2แล้วนะครับไม่รู้ว่าวิดีโอนี้กี่นาทีแล้วเนี่ยแมตช์แรกของเราเนี่ยคือ La Roche-Posay กับ Vichy นะครับว้าวเป็นบริษัทพี่น้องกันเลยนะครับในด้านส่วนผสมเนี่ยอิงบอกเลยว่า2ตัวนี้สูสีกันมากๆเลยนะครับเพราะว่าช่วยได้ทั้ง3ใน3ของปัจจัยการเกิดจุดด่างดำเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาพูดถึงประสบการณ์ใช้จริงของอิงละกันส่วนตัวเนี่ยอิงไม่ใช่ FC ของขวด Dropper ของ La Roche-Posay มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเพราะมันดูดเซรั่มออกมายากมากนะครับแล้วก็ด้วยความที่เนื้อมันเหนียวมันหนักนะครับตอนเก็บเนี่ยมันจะเลอะขอบฝาทุกครั้งเลยเอาตรงๆเนี่ยอิงแค่เบื่อขวด Dropper ทั้งหลายนะครับอยากให้หมดยุคของบรรจุภัณฑ์แบบนี้ได้แล้วนะครับคือถ้าเกิดคุณอยากจะโค้ชเป็นนักเคมีเนี่ยก็ให้ลงเรียนวิชาเคมีเถอะนะครับไม่ต้องสวมบทบาทตอนใช้สกินแคร์ก็ได้นะครับเนื้อของ La Roche-Posay เนี่ยมันจะหนึบๆเหมือนกับกาวเลเท็กซ์นะครับแล้วก็มันก็จะขุยบ้างถ้าเกิดไม่ค่อยใช้เวลาถูให้มันซึมดีๆนะครับแต่ว่ามันชุ่มชื้นแล้วก็ไม่มันเยิ้มซึ่งอิงชอบตรงนี้นะครับส่วนตัวอิงใช้มาครึ่งขวดแล้วนะครับคิดว่าส่วนผสมของ Hippies เนี่ยมันช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ดีจริงๆนะครับเห็นผลด้านนี้แบบชัดเจนมากตัว Vichy เนี่ยอิงใช้มาขวดที่2นะครับคิดว่าเห็นผลชัดเจนพอๆกับตัว La Roche-Posay เลยแต่ว่า Vichy เนี่ยเขามาในขวดพิเศษที่ทางแบรนด์เขาคิดค้นขึ้นมาเองเลยเป็นขวดที่อิงคิดว่าอนามัยกว่า Dropper นะครับเพราะมันจะปนเปื้อนยากกว่ามากเนื้อเนี่ยจะเป็นน้ำเลยนะครับอิงคิดว่าเลเยอร์ง่ายกว่าตัว La Roche-Posay เยอะเลยและแน่นอนเขาไม่มีน้ำหอมเหมือนกับใน La Roche-Posay นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนรู้แฟนคลับรู้นะครับว่าอิงจะให้ใครเป็นผู้ชนะขอให้ Vichy เข้าไปรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับต่อไปนะครับ L'Oreal vs Mitsumi ระหว่าง2ตัวนี้เนี่ยอิงว่า L'Oreal น่าประทับใจกว่านะครับเพราะว่ามันช่วยได้3ใน3ของปัจจัยการเกิดจุดด่างดำเลยในขณะที่ Mitsumi เนี่ยช่วยได้แค่2ปัจจัยเพราะว่าไม่มีตัวช่วยผลัดเซลล์ผิวนะครับแล้วอิงรู้สึกว่ามันจะท้อนให้เห็นในผลลัพธ์จริงๆนะครับตัว L'Oreal เนี่ยผลัดเซลล์ได้จึ้งจริงๆนะครับอิงเลยคิดว่าทำให้กระจ่างใสได้เร็วกว่าใครที่ผิวระคายเคืองง่ายเนี่ยอิงแนะนำว่าให้ไปกับ Mitsumi เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงผลลัพธ์ในด้านจุดด่างดำเนี่ยอิงต้องขอให้ L'Oreal เนี่ยชนะไปนะครับราวสุดท้ายนะครับจบแบบนี้เลยเหรอ ไม่ค่อยแฟร์เลยนะครับ เอาจริงๆทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าอิงจะเลือกใครมันก็ต้อง Vichy แล้วไหมเพราะว่ามันก็คือดูปของ L'Oreal แบบไม่มีน้ำหอมถึงจะราคาสูงกว่าเนี่ยแต่อิงคิดว่าฟอร์มูล่าเขาทำออกมาได้ลงตัวจริงๆเป็นผลิตภัณฑ์จาก Vichy ที่ติ๊กถูกทุกข้อเลยสำหรับอิงนะครับ It's really a hard product to beat ขอแสดงความยินดีกับ Vichy ด้วยนะครับไม่ไหวแล้ววิดีโอนี้หาทำมากเอาละครับนี่ก็คือ Final Scoreboard ของเรานะครับแต่ว่าแน่นอนนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของอิงเท่านั้นจริงๆผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่อิงเลือกมาในวันนี้เนี่ยเขาดีหมดนั่นแหละแค่อยากลองท้าทายตัวเองดูนะครับว่าถ้าเกิดต้องเลือกแค่ตัวเดียวที่ตอบโจทย์ตัวเองที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวไหนอิงก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะครับเพื่อไปช่วยในการตัดสินใจซื้อของตัวเองถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับฝากติดตามอิงได้บนช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ IG Facebook TikTokนะครับก็อาจจะมีคอนเทนต์ที่ไม่ได้พูดถึงอยู่บนช่องนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณขออนุญาตไปจิบชาแล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ